ไหลแรงมากเลยลมแรงแรงฝนตกทั้งวันเลยมีหิมะแต่ว่าฝนตกให้ดูบรรยากาศฝนตกลมแรงด้วยหิมะไม่น่าเล่นเลยเปียกหมอกเต็มเลยหนาวข้างล่างก็จะเป็นโรงแรมล้อมรอบไปด้วยป่าไม้นี่ก็จะเป็นป่าเห็ดนี่ค่ะเพื่อนๆตรงนี้เขาจะเป็นให้ขึ้นไปเล่นสกีข้างบนจะมาเดินดูเห็ดมันจะมีไหมมีแต่หิมะมันจะเจอเห็ดไหมฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยหิมะเต็มไม่น่าจะเจอเห็ดเพราะว่าหิมะเต็มเลยคงจะมองไม่เห็นเห็ดหรอกนี่จะเป็นป่าเห็ดลมแรงมากเสียงลมให้ดูบรรยากาศข้างนอกหมอกเต็มเลยฝนก็ตกพายุเข้าแต่ว่าก็มีคนเล่นหิมะอยู่นะมันไม่น่าเล่นนะมันเปียกแต่ก็มีคนเล่นอยู่ให้ดูลมแรงมากลมแรงฝนก็ตกแบบนี้ทั้งวันอันนี้อยู่ในห้องดูลมแรงบรรยากาศแบบนี้ไม่น่าอยากออกไปข้างนอกมันหนาวมันเปียกด้วยเห็นไหมเด็กๆเขาเล่นกันอยู่นู่นฝั่งตรงข้ามนู่นนี่ออกไปเดินแป๊บหนึ่งเปียกหมดเลยเลยรีบเข้ามาค่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ